ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูกันนะคะว่าบ้านที่ควรจะมีต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลหรือว่าไม้ประดับนะคะควรจะมีตรงไหนในบ้านหรือว่าควรไม่ควรมีกับบ้านลักษณะแบบไหนถ้าทุกคนดูวิดีโอนี้นะคะก็จะรู้ว่าอะไรควรวางอะไรไม่ควรวางนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Talk Sense by Or Diary นะคะก็วันนี้เราจะคุยกันเรื่องต้นไม้ บ้านแล้วก็ต้นไม้ ก็ ก็จะพาทุกคนนะคะหลายๆคนบอกว่าพาชมบ้านนะคะอยากเห็นว่าพี่อ๋อปลูกต้นไม้อะไรในบ้านบ้างอะไรนะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูนะคะว่าในบ้านเราปลูกต้นไม้อะไรบ้างนะคะแล้วอะไรควรอะไรไม่ควรเนาะทำไมเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่อ๋อบอกในไลฟ์ว่าห้ามปลูกไม้ผลทำไมบ้านพี่อ๋อปลูกได้ล่ะก็เดี๋ยวเราจะอธิบายว่าทำไม ก็คือต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันใช่ไหมแล้วหลายคนเนี่ยเขาก็จะชอบปลูกหญ้าเวลาเขามีสวนเขาจะมีสนามหญ้าเขาก็จะมีสนามหญ้าจริงหญ้าเทียมอะไรก็ว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูวัดป่าเราจะเห็นเลยว่าวัดป่าไม่มีจะเหมือนบ้านม้าก็จะมีต้นไม้แล้วใบไม้ที่สะสมเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยที่ดีมากๆดังนั้นเนี่ยเวลาช่างสวนเข้ามาถึงแม่อนุญาตให้เขากวาดจริงๆเขาต้องกวาดเก็บให้หมดนะม้าไม่ให้ม้าบอกว่ามากวาดของม้ามีเรื่องอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกอะคือคนน่ะมีความคิดที่แตกต่างกันแล้วเวลาบอกว่ามีสนามหญ้าเราต้องเข้าใจอย่างนี้เราจะสังเกตเลยว่าพอเรามีสนามหญ้าบ้านจะร้อนมากร้อนจริงๆอยู่ไม่ได้เลยนะคะในความเป็นจริงอะไม่ควรโดยเฉพาะประเทศที่ร้อนชื้นอย่างบ้านเราไม่ควรมากๆที่จะมีสนามหญ้าแต่เราก็มีกันทุกคนเลยมีอยู่หน้าบ้านพื้นที่น้อยแค่ไหนก็ต้องมีนิดนึงอะใช่แล้วเวลาเราปลูกต้นไม้ค่ะเราปลูกตามอำเภอน้ำใจเราไม่ได้ปลูกโดยมองว่าเฮ้ยต้นนี้อยู่บ้านเราได้ต้นนี้อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ดูตรงนั้นเลยนะคะทีนี้เราจะเห็นเลยอย่างตอนนี้พี่อ๋อเองพี่อ๋อก็นิสัยไม่ดีเหมือนกันอย่างที่ปลูกอยู่ตอนเนี้ยต้องพูดเลยว่าต้นไม้แต่ละต้นที่อยู่แถวๆเนี้ยเป็นต้นไม้ที่ใช้ความชื้นสูงมากความชื้นสูงนะคะมอสเฟิร์นอะไรเราก็เลยทำเป็นเฉพาะตำแหน่งแต่ว่าไม่ได้ทุกที่นะคะแต่ว่าต้องอยู่ในที่โปร่งแบบนี้เพราะอะไรเพราะพวกมอสพวกนี้พอมีความชื้นมากๆมีผลกับสมองมนุษย์คือถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในคอนโดแล้วอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ควรเลยไม่ควรปลูกมอสหรือใบเฟิร์นคือถ้าบ้านคุณไม่มี2ไร่3ไร่ขึ้นคุณไม่มีสิทธิ์ปลูกพวกมอสเลยเพราะว่ามันมีผลสปอนของมันมีผลกับสมองมนุษย์แล้วมันเล็กมากหายใจเข้าไปก็คือต้องอยู่ในที่ถ่ายเทอย่างของเราเนี่ยถ้าเราแพนกล้องไปก็จะรู้ว่ามันอากาศมันปลอดโปร่งมันถ่ายเทเราก็เลยปลูกได้นะคะเราปลูกได้แล้วก็ตรงนี้ที่ชื้นหน่อยตรงนี้ที่มีต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นมุมนั่งเล่นของเราแล้วก็จะแพงมากในการที่จะปลูกของพวกนี้เพราะอะไรเราต้องดูแลอย่างดีเราต้องให้มันอยู่ได้โดยที่เราต้องเปลี่ยนสภาพมันอะแล้วมาก็เรื่องมากอย่างเนี้ยกุหลาบสีม่วงเราแผนไปที่กุหลาบสีม่วงอันนี้ก็เป็นของต่างประเทศกุหลาบสีเขียวนี่ก็ของต่างประเทศเวลาเราเอามาปลูกอะเราก็ต้องมันดูแลยากกว่ากุหลาบบ้านเราใช่เราก็ต้องคอนเซนเทรตกับมันว่าต้องทำยังไงต้องให้มันอยู่ยังไงให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีผลอะไรไหมก็มีผลแล้วก็คือความสวยงามเฉยๆชอบถ้าเป็นไม้ดอกก็ยังไม่เลวร้ายเพราะว่าแต่ว่าดีที่สุดคือไม้ดอกที่มีกลิ่นหอมใช่เพราะเทพจะมาอันนี้ก็กลิ่นบางๆทีนี้ต้นที่คนส่วนใหญ่เขาคอนเซิร์นและเขาไม่อยากให้มีอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะใกล้ๆเนาะก็คือต้นนี้เป็นต้นที่คนส่วนใหญ่ไม่มีและไม่เคยเห็นด้วยนะคะต้นนี้เขาเรียกว่าต้นกลางนะคะเราจะเห็นไม้ที่มันค้ำอยู่อันนี้คือไม้ค้ำนะแล้วต้นมันกลืนเนี่ยรากมันกลืนรากมันกลืนเห็นไหมคะรากมันกลืนไม้ค้ำแล้วกลายมาเป็นต้นของตัวเองต้นไม้เนี่ยพี่อ๋อบอกเลยว่าพี่อ๋อมาจากป่าทึบเพราะว่าโดยปกติแล้วบ้านคนไม่มีสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ต้นไม้เนี่ยในการทำอาคมนะคะก็คือพวกอาคมที่ใช้บังคับมนุษย์ทั้งหมดก็คือใช้ถูกกฎหมายค่ะไม่ต้องมาดราม่านะคะไปตัดของในป่ามาไม่ได้ตัดค่ะอันนี้เอามาปลูกตั้งแต่คือต้องบอกว่าต้นไม้ในบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่ปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆใช่ไม่ได้พวกอย่างนี้ขุดมาแต่อันนี้ขุดมาแต่พวกอย่างนี้มาแต่ตัวเล็กแล้วมี2อันนะคะเป็นกลางขนุนกับกลางเฉยๆนะคะซึ่งต้นพวกนี้ไม่ควรมีในบ้านถ้าคุณไม่ได้มีอาณาเขตบ้านมากกว่า3ไร่ไม่ควรมีเพราะมันใหญ่แล้วมันกินพื้นที่มากไม่ใช่เราเห็นมันข้างบนอย่างเงี้ยแต่ใต้ดินน่ะรากมันเต็มมันคือนรกเลยรากมันเยอะมากมันคือเชื่อมต่อแล้วบ้านพี่อ๋อจะต่างกับคนอื่นเราสังเกตบ้านพี่อ๋อยกใต้ถุนสูงบ้านพี่อ๋อ
จะใต้ถุนสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ได้สร้างเสมอดิน ใช่ดังนั้นต่อ การบ้า ให้ นสุดก็จะ ต้นไม้เนี่ยมันมีรากชัยแค่ไหนพี่อ๋อก็จะไม่มีปัญหา ก็คือ นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่มีบ้าน หมายถึงบ้านปลูกเสมอกับดินเลยเนี่ยไม่ได้ยกเป็นใต้ถุนสูงเหมือนบ้านทรงไทยเงี้ยคุณไม่ควรปลูกต้นไม้ใหญ่เลยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่รากเขาเยอะมาก ใช่ แล้วการที่ แล้วก็ทำลาย อยู่ใต้ดิน บ้าน แล้วเขาชอนชัยไปใต้บ้านเนี่ย ใช่ ทำให้บ้านคุณซุดได้ง่ายขึ้น ใช่ แล้วอย่างต้นไม้หลายต้นที่คนส่วนใหญ่ไม่อนุญาต อันนี้เดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูได้นะคะ อย่างต้นลั่นทม ค่ะ นะคะ ปกติเนี่ยต้นลั่นทมเขาไม่ให้มีในบ้าน ลีลาวดีใช่ไหม ลีลาวดีหรือ สวยๆ หรือลั่นทมนะคะเขาห้ามไว้ในบ้านเพราะอะไรเพราะมันเปราะแต่มันเป็นกิ่งที่ดูเหมือนปีนง่าย มันปีนง่าย เด็กมันก็เลยจะปีนขึ้นไปแล้วก็ตกมาตาย อ๋อเพราะมัน นี่คือสมัยก่อน เปราะมากค่ะ ใช่ คำว่าลั่นทม เขาก็เลยไม่อนุญาตให้มีในบ้าน ค่ะ นะคะ แต่พี่อ๋อเอาไว้กลางบ้านเลย คือพี่อ๋อไม่เอาความเชื่อกับพี่อ๋อความจริง เดี๋ยวเราต้องไปอินเสิร์ตนะ แต่เรา เราจะมีกลางบ้านเลย โตๆกันแล้วอ่ะ เออ เด็กบ้านนี้ไม่ไปปีนหรอก นะคะ จริงๆเราเดินลัดมาเลย อันเนี้ยทางเดินตรงเนี้ยเป็นทางเดินจงกรมที่ม้าทำไว้ ค่ะ ก็คือเอาไว้นะเดินจงกรม สมา ทีนี้ ธิ ต้องบอกว่าพอห่างจากบ้านเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราห่างจากตัวบ้านมาเยอะ ตัว มากแล้ว อาคารเยอะมากที่เราอยู่ ม้า อาศัย ถึงจะเริ่มปลูก ผลไม้ ต้นผลไม้ เนี่ยอย่างเงี้ยเรามีส้ม อ่า อันนี้นะคะ ลูกส้มดกมากเลย แล้วก็มีมะม่วงด้วยต้นสูงๆนะคะคือต้นมะม่วง ใช่ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนี่คือต้นมะขาม ค่ะ มะขามนี่ยังมีผลอยู่เลยแต่ว่าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เพราะมันสูงมากนะคะ เอามาทำงานซะเยอะ ใช่ มีหลายอย่างนะคะ ที่บ้าน กล้วย เนี่ย จะอยู่ริม เราจะ คลอง ปลูกแล้วเราจะปลูกกล้วยตรงริมคลอง ใช่ แต่ว่าหน้าบ้านอ่ะคนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันแต่พี่อ๋อทำหน้าบ้านพี่อ๋อคือสวนครัว เดี๋ยวจะให้ไปอินเสิร์ตให้ดูนะคะ ก็จะมีพริก ก็คือ โหระพากะเพรา ใช่เราจะมีสวน อะไร ครัว พวก ขอ นี้ งเราเอง ขิงข่า ทั้งหมด ตะไคร้ นะคะก็ เอาไว้ คือ ใช้เอง เราถ้าไม่ได้ซื้อเลยเราเด็ดในบ้าน เหมือนวันนั้นอาจจะทำครัวก็แบบนนท์แค่อยากกินผักกะเพรานนท์ก็วิ่งลงไปข้างสวนแล้วก็หยิบ ใช่ พริกหยิบผัก แล้วก็ไป หยิบใบกะเพรา เอากัน นะคะ เองนะคะ แล้วก็ต้องบอกอย่างอันเนี้ยค่ะ ต้นโพพี่อ๋อจะมีต้นโพคนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจว่าต้นโพมีชนิดเดียว จริง ๆ ต้นโพมีหลายช มี นิ ห ด ลายชนิด นะคะ แล้วต้นโพจริงๆอ่ะไม่ได้ชื่อต้นโพนะ เรามาเรียกต้นสีมหาโพธิ์เนี่ยเพราะพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ตรัสรู้ใต้ต้นเราก็เลยเรียกอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าพระศรีสักยมุนีมาเนี่ยอ่าจะสำเร็จในใต้ต้นกากระทิง ในพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ องค์ใหม่ใช่ หลังจากนั้นต้นกากระทิงก็จะเรียกเป็นต้นสีมหาโพธิ์แล้วชื่อต้นโพนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไป อ๋อก็คือคำว่าต้นโพต้นสีมหาโพธิ์ต้นโพก็คือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าไปนั่งตรัสรู้ที่นั่น แต่ตอนเนี้ยพี่อ๋อเอาปลูกต้นไม้พวกเนี้ยไว้ใกล้บ้านหมดเลย อย่างต้นกากระทิงอย่างเงี้ยพอเป็นต้นโพอันใหม่พี่อ๋อก็จะปลูกไว้ใกล้ๆบ้าน ปลูกไว้ เพราะว่าต้นกากระทิงดอกหอมมากนะคะ จริ ที ง นี้ ๆมีต้นสาระด้วยที่ อ่ะ ไว้ไหว้พระพุทธเจ้าทุกเช้า ใช่แต่ว่าต้องแจ้งอันนี้ก็คือคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ค่ะ ต้นสาระที่เราเห็นหรือดอกสาระที่สีชมพูหอมๆที่ใครๆพูดกันเนี่ย ค่ะ มันไม่ใช่ต้นสาระต้นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะ ใช่ มันคือคนละ มัน ต้ มี น สาระลังกาสาระไทยโอ้ยมีหลายสา มัน ระ มี มาก สาระที่พระพุทธเจ้าประสูติแล้วก็ตรัสรู้เนี่ยแล้วก็นิพพานเนี่ยมันเป็นดอกสีแดง ทีนี้ต้นไม้อีกอันที่คนเขาไม่ให้นะคะก็คือต้นโพกับต้นไทรเห็นต้นไทรปะม่าปลูกต้นไทรริมน้ำ เหมือนกับห้อยๆลงมา ต้นไทรมันจะเป็นรากลงมาอย่างเงี้ย ใส่ลงมา ม้าเคยพาไปต้นไทรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ ที่มา พี่หมายนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกไหนนะ เหมือนพระราชินีแห่งต้นไทรเลยมีใหญ่มากจากต้นเดียวนะคะล้อมไปเป็นโอ้โหไม่รู้กี่ไร่นะคะต้นโพเนี้ยข้อหนึ่งที่พี่อ๋อจะต่างคนหนึ่งก็คือ ในบ้านหลังเนี้ยจะมีต้นไม้เสียงทายของคนอยู่เยอะมากนะคะต้นไม้เสียงทายของมาม่าก็คือต้นนี้ต้นโพมาเอาต้นโพต้นนี้มาเป็นต้นไม้เสียงทายของตัวเองคำว่าต้นไม้เสียงทายคืออะไรก็คือ เราจะทำพิธีนะคะตอนที่เราเกิดเนี่ยอย่างเด็กๆพวกเนี้ยพอเขาโตมาได้สักพักพี่อ๋อก็เขาจะมีต้นไม้จริงๆเราเคยโพสต์ใน Facebook เรานะว่าใครเกิดอะไรแล้วปลูกต้นอะไรดีนะคะ เป็นเสียงไทยอะไร ใช่ควรปลูกต้นอะไรนะคะก็พี่อ๋อก็ปลูกต้นนี้แล้วก็เวลามีอะไรเกิดขึ้นกับพี่อ๋ออ่ะมันก็จะโชว์ที่ต้นไม้ ใบร่วงหรือว่าหนอนไฟหรือว่าอะไรพวกนี้ มันก็จะเกิดที่ต้นไม้เราก็จะรู้ตัวก่อนแล้วก็จะระวังตัว ใช่ นะคะแล้วก็ มีต้นนี้ด้วย พี่อ๋อบอก ที่ใบใหญ่ๆต้นอะไรนะต้นจากใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะอันนี้ต้นสัก จำชื่อ ค่ะ ไม่ได้ สัก ใบมันใหญ่มากๆ ใช่ มันเป็นต้นสักนะคะแล้วมีกาลากาต้าใช่ แต่ต้นกาลากาต้ามัน
ถ้าเป็นคนออสเตรเลียจะรู้ว่ามันจะเป็นต้นที่ใหญ่ขนาดคนเข้าไปอยู่ได้เลย อยู่ด้านใต้อุโมงค์ที่เราจะอุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้ ใช่นะ ไป คะ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันว่ามีอะไรบ้าง เล้าไก่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าอะไรควรปลูกตรงไหนและไม่ควรปลูกตรงไหนแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่หลายคนชอบถามมานะคะก็คือต้องปลูกไม้มงคลยังไงคะต้องนู่น นางกวักไหมคะเรียกทรัพย์พญาอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยนะคะมันไม่ make sense ด้วยเพราะว่าชื่อของมันเนี่ยในต่างประเทศมันก็ไม่ได้ชื่อนี้ มันมีชื่อวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วชื่อพวกนี้ก็คือคนขายอยากขายเพื่อให้ได้เงิน มันเป็นกิมมิคของร้าน เขาก็เลยตั้งชื่อออกมาแบบนั้นซึ่งจริงๆ ชื่อมันไม่ได้ชื่อนั้นนะคะ ก็คือจริงๆไม้มงคลไอ้ชื่อไม้อย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับชื่อไม้มันเกี่ยวกับถ้าเราอยากซื้อจริงๆเพราะเราชอบกินชอบทรงไงอัน จ นั้น ริ ซื้ ง อได้ ๆถ้าถามว่าไม้มงคลคืออะไรม้ามองว่าไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้กับเจ้าของบ้านดีกว่า จริงๆถ้างั้นไม้ผลก็เป็นไม้มงคลได้เพราะว่าเราได้ประโยชน์แล้วได้กินมันอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าจริงๆ ไม้ดอกก็ ดี ดี เพราะว่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไว้เทป โดยปกติ ได้ อย่างต้นไม้ทุกต้นในบ้านหลังเนี้ยพี่อ๋อใช้ทำยาหมดเลย ค่ะ มันเอามาทำยาได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาคนโบราณเขาพูดว่าไม้มงคลหมายความว่าทำไมเขาถึงบอกให้เอาว่านมาปลูก เพราะว่าบ้านแต่ละอันมันคือยาที่เอามารักษา นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงปลูกว่านในบ้าน แต่คนปัจจุบันเนี้ยไม่มีใครรู้วิธีเอามาใช้ เรา แล้ว เรียน ไง แค่ว่านอะไรว่านมหาเสน่ห์อย่างเงี้ย อยากปลูกอะไรก็ปลูกไปเถอะนะคะขออย่างเดียวอย่าให้มันทำลายบ้าน ขออย่างเดียวอย่าปลูกอะไรโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปเท่านั้นเอง หรือว่าอย่าปลูกอะไรคือถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ไม้ผลจริง ๆ คุณก็ต้องให้มันห่างจากตัวบ้าน เพราะว่ายางที่ออกมาละอองที่อ มั อน ก ทำ มา ให้คนเป็น มันทำให้คนเป็นภูมิแพ้ ใช่ นะคะ นะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะว่าเดี๋ยว EP หน้าพวกเรา Talk Sense by Audrey จะพาไปดูอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ก่อนไปนะคะเราแอบมีทิปเล็กๆน้อยๆมาบอกด้วยค่ะ ก็ถ้าอย่างไม้ดอกถ้าจะให้แนะนำนะคะ ที่เราสามารถใช้กันได้เลยนะคะเราใช้ทำอาหารได้ด้วยนะคะ ก็จะมีชมนาทนะคะ ดอกมะลินะคะ ที่คนจะรู้จักกันเยอะๆนะคะ พวกเนี้ยเอามาใช้ทำอาหารได้ แล้วก็อย่างชมนาทเนี่ยจริงๆเอามาทำน้ำหอม อ๋อแล้วชมนาทนี่ใช่ดอกที่กินสดกับน้ำพริกป่ะคะ ไม่ใช่ อ้าว นั่นมันไอ้นี่ดอกชมนาทส่วนใหญ่เขามาทำน้ำหอมลูก อ๋อ มันเป็นไม้เลื้อยนะคะ แต่ที่พวกหนูชอบกินกันเป็นไม้มันชื่ออะไรนะมันนึกชื่อไม่ออก แต่คิดภาพออกใช่ไหมว่า นึกภาพออกว่าหนู ที่เป็นแท่งๆแล้วก็เป็น ใช่ใช่ เป็นน้ำพริก แต่มันไม่ใช่อันนั้นมันคือกินน้ำพริกนะคะ แล้วก็จริงๆ เราปลูกพวกนั้นได้ เพราะมันถือเป็นไม้ดอกด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นไม้พุ่มหรือไม้อะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยไม้ผลปลูกได้แต่ต้องห่างจากบ้านแบบอย่างน้อยๆ มีระยะ อะ ห่าง ต้องเป็น10 เมตรอ่ะ ประมาณ ไม่งั้นละอองของมันอ่ะก็จะทำให้คนเป็นภูมิแพ้ ก็ปลูกส่วนมากที่คนไทยชอบปลูกก็จะมีพืชผักสวนครัวมะนาวอะไรอย่างเงี้ย มะม่วง แล้วตำแหน่ง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยตำแหน่งที่เขาปลูกเนี่ยมันจะส่งผลกับเขาไหม ส่งผลสิก็อย่างที่บอกอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยม้าปลูกตำแหน่งที่ปลูก พืชผักสวนครัว พืชผักสวนครัวจะอยู่หน้าบ้านเลย อันนี้ม้าทำคนส่วนใหญ่เขาจะปลูกหลังบ้านใช่ไหม ใช่ ม้าปลูกหน้าบ้าน แล้วปลูกหน้าบ้าน เพราะม้าชอบให้มันหมุนเวียน ก็คือมันก็จะ เพราะว่าเราต้องไปเด็ดต้องไปเอาออกต้องใช้เรื่อยๆ เพราะว่าอย่างผักสลัดเงี้ยพอเอาออกแล้วก็ต้องเอาอันใหม่มาปลูก มันไม่สามารถที่จะอยู่อย่างนี้ได้นึกออกใช่ปะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ถ้าถามก็เอาหมุนเวียนก็ เพราะถ้าอยู่ด้านหลังอะมันจะเป็นแบบอะไรที่าๆ กินตลอดเลยไม่ต้องไม่ต้องมาปลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ อย่างมะม่ว ใช่ งเนี่ย ไง ปลูกทีก็ ใช่ ยาวๆ นะคะ รอกิน ก็คือถ้าหลังบ้านส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นต้นไม้ยืนต้นใช้คำนี้ดีกว่า หน้า เะ บ้านก็เป็นต้นไม้เล็กๆต้นไม้หมุนเวียน ใช่ต้นไม้หมุนเวียนนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะที่พี่อ๋อจะทำแล้วก็จัดเป็นกลุ่มๆก็ได้ทำเหมือนเมืองนอกก็คือจัดเป็นกลุ่มๆเพื่อที่จะดูแลรักษาง่าย เพราะว่าแต่ละต้นมันดูแลต่างกัน ต้นไม้ เนอะ ต้นไม้ที่มาจากบรรยากาศเดียวกันอากาศเดียวกันก็ให้อยู่กลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาปลูกเขาก็จะทำแบบนั้นกันนะคะ ได้ความรู้ไปเยอะเลยนะคะ